จ้าพี่น้องมาจากกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกน้ำกันจ้าเตี๋ยวน้ำตกเส้นเล็กปรุงกันจ้าพี่น้องปรุงกันสลัดนี่มันละผักชีฝรั่งผักชีลาวเป็นไงหอมปีพี่น้องตัวงอกจ้ะโหระพาจ้ะนี่พริกหอมกระเทียมหอมมื้อนี้กินข้าวค่ำอีกแล้วพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้มีลูกค้ามาสั่งออเดอร์ข้าว30 กล่องก็เลยเฮ็ดแล้วก็เลยได้หยุดไปเลยเพราะว่าคำดูซิว่าเขาจะให้น้อยลงหรือเปล่าวะมีกิน2 ลูกหิวแห้งแล้วพี่น้องหัวคู่มดอัดรอ30 กล่องหัวคู่เลยพี่น้องใส่แมสแป้งรุดมดร้านนี้เป็นบ่กว่าบักพริกกินสดๆเอาไม่เอาผักอ่ะไปแล้วยังข้างเลยไปแล้วได้ยินเสียงเฮ้ยรู้ก่อนนะกินปุ๊บออกปั๊บเลยเหรอวะกับพริกเผ็ดแห้งพี่น้องบ้านไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือโบเพ็ดเท่าไหร่เราส่งขอให้พี่น้องเอ้ยมึงพริกหน่วยใหญ่ด้านมันอยู่ติดถนนเลยจ้ะเนี่ยเสียงดังเลยจ้ะเด็ดอีหลีโอ้โหอีพ่ออีแม่พริกเผ็ดมากหิวอือเลย อ
จ้าแต่พริกเผ็ดมากเดียวโอ้ยยุ่งเนี่ยโอ้ยเอาอีกแล้วยุ่งแสบลำไส้เลยมาละเบ็ดเจอห่อนพอเงินเดี๋ยวอยู่บ่สูงย่อมแพ้จะกินอะไรต่อกินอะไรต่อสเต็กเหรอโอ้ยน่าจะเหนียวต้นหลายเส้นนี่มันเป็นทางผ่านสิขึ้นเขา
เส้นช่วยหน่อยแม่ว่ามันไม่ค่อยนัวเท่าไหร่ดูนะมืดแล้วพี่น้องเรียบร้อยกินแล้วพี่น้องมืดแล้วโอ้ยเม็ดยังบ่เศร้าเลยเม็ดใหญ่กับพริกเม็ดใหญ่แห้งสำหรับคลิปนี้มื้อนี้คาบแรกของการกินเขากินเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกจ้ะลูกชิ้นเนื้อสดกินแล้วเรียบร้อยถ้ากินบ่หมดอยู่แห้งกินได้น้อยเดียวเป็นไรก็ขอบคุณนะคะพี่น้องจะได้ผีติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณค่ะ